สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer 369ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีเมษและลัคนาเมษสามารถฟังได้ทั้ง2รูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ Believer 369ตรงด้านล่างตรงที่ผมชี้นี้แอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้ครับจะมีการลดราคาค่าครูให้นะครับตั้งแต่วันที่15กรกฎาคมถึงวันที่25 กรกฎาคมวันที่25 กรกฎาคมเป็นวันสุดท้ายและเป็นวันเดดไลน์ก็อัดลาอดีมาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์และให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาด้านของความรักหรือภพปัตตนินั่นเองนะครับซึ่งจะเน้นการอธิบายนะครับไม่ใช่การพยากรณ์เนาะการพยากรณ์รอกลางเดือนนะเพราะว่าแต่ใกล้แล้ววันเดือนที่10แล้วนะครับต่อจากคลิปนี้แล้วกันพูดง่ายๆเดี๋ยวจะมีการพยากรณ์รายเดือนมานะครับก็รอติดตามได้อันนั้นคือการเน้นพยากรณ์แต่อันนี้คือการเน้นอธิบายนะครับคนละเรื่องกันถ้าเห็นคำว่าพื้นวาสนาให้รู้เลยว่าเป็นการอธิบายมากกว่าแต่เราจำเป็นต้องรู้ไว้ว่าความรักของคนราศีเมษเนี่ยเป็นรูปแบบใดหมายความว่าความรักความสัมพันธ์ของเราแต่บอกเนื้อคู่ไม่ได้เพราะเนื้อคู่ต้องอยู่ที่ดวงดาวนะครับแต่เราพูดแค่ภาพรวมของราศีเท่านั้นราศีมันแค่กำหนดไว้ว่าคุณจะมีรูปแบบใดในเรื่องของความรักแค่คร่าวๆครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจแล้วกันเราพอจะรู้บ้างแหละว่าเป็นยังไงนะครับอันดับแรกราศีเมษอยู่ทางทิศเหนือได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับนับไป7ราศีจากโหราศาสตร์ไทยนะครับ1นับตัวเองด้วยนะ1 2 3 4 5 6 7เป็นภพปัตตนิเนี่ยเป็นราศีตุลนั่นเองภพปัตตนิเนี่ยมันหมายถึงคู่ครองไม่ใช่ขอโทษหมายถึงคู่นะครับแต่คู่ครองคือหนึ่งในนั้นพูดง่ายๆนะครับปัตตนิเป็นคำบาลีสันสกฤตนะครับเป็นหมายถึงเขาว่าคู่ในที่นี้มันหมายถึง5คู่ที่เราจะพูดถึงตามจริงมันอาจจะมีมากกว่านี้แต่เราจะย่อๆ5คู่นี้ก็ครอบคลุมแล้วล่ะนะครับเรามาดูคู่แรกกันคู่แรกที่เป็นความรักที่เราอยากจะรู้กันมากที่สุดนี่แหละก็คือคู่ครองนะครับหรือเนื้อคู่นะครับมีคำว่าคู่ทั้งหมดนะคู่ครองอันดับแรกนะครับมันเน้นไปเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้านของชู้สาวนะครับคู่ที่2คือเรื่องของคู่พันธสัญญาหรือเรียกว่าคู่ร่วมหุ้นลงทุนนะครับเรียกว่าการงานแล้วกันเป็นในทางเวการงานหรือธุรกิจนั่นเองนะครับก็คือการจดทะเบียนร่วมหุ้นกันนะครับเป็นลักษณะของลืมบอกไปว่าอันแรกคู่ครองมาถึงการจดทะเบียนแต่งงานนะครับตัวที่2คือจดทะเบียนร่วมธุรกิจการค้ากันนะครับก็เป็นลักษณะที่เป็นเรื่องของการค้าการลงทุนเนาะต่อไปคู่ที่3ครับคู่ที่3เนี่ยหมายถึงคู่หูนะครับเรียกว่าเพื่อนสนิทหรือบัดดี้นั่นเองหมายถึงคนรู้ใจครับคนรู้ใจไม่ได้หมายถึงคู่ครองหรือแฟนนะหมายถึงเพื่อนต่างหากนะครับเพื่อนที่หมายถึงเพื่อนสนิทเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันเพื่อนที่รู้ใจกันเช่นเราถามเขาว่าเราชอบกินอะไรเขาก็ตอบได้ถามว่าเราชอบสเปคแบบไหนเขาก็ตอบได้อะไรเงี้ยครับคือหมายถึงว่าคนอื่นถามนะว่าเราชอบสเปคยังไงอะไรยังไงเรียกว่ารู้ใจแล้วกันนะครับต่อไปคู่ที่4ครับเรียกว่าคู่กรณีตัวนี้มันหมายถึงเช่นรถชนกันเฉี่ยวกันถูกไหมครับเรียกประกันอย่างเงี้ยก็จะมีคู่กรณีหรือการด่าทอว่าร้ายกันจนเกิดการฟ้องกันเกิดขึ้นหรือจะเป็นคดีความก็ได้นะครับก็เรียกว่าคู่กรณีเนาะคู่สุดท้ายเรียกว่าคู่ศัตรูครับบางคนบอกว่าเอาปัตตานีเป็นภพดีนะทำไมเรียกว่าคู่ศัตรูได้ล่ะหนึ่งในนั้นคือคู่ศัตรูแต่คู่ศัตรูไม่ได้แปลว่าจะทายทุกอย่างเป็นคู่ศัตรูนะครับไปในทางเวทคือคู่ครองก็ไม่ดีได้อย่าว่าคู่ครองจะเป็นคืออย่าคิดว่าปัตตานีจะต้องดีเสมอไม่จริงครับเพราะว่าดาวอริมรณวินาศมาสถิตในเรือนปัตตานีจะดีได้ไงถูกปะมันก็ต้องหมายถึงว่ามันมีความเสียหายในเรือนปัตตานีหรือดาวปัตตานีคือดาวศุกร์เนี่ยไปสถิตในเรือนอริมรณวินาศอย่างใดอย่างหนึ่งก็เกิดความรักความสัมพันธ์ที่เป็น toxic relationship นะครับก็หมายความว่ามันเกิดความเป็นพิษในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับหมายความว่าพอมีแล้วเกิดความเจ็บปวดเกิดความลำบากเกิดความไม่สบายใจเกิดความระแวงอะไรแบบนี้ครับต่างๆเกิดขึ้นมันก็นั่นแหละ
ก็ตามนั้นก็เรียกว่ารักไม่ปกติสุขเหมือนชาวบ้านนะครับวิธีขอโทษครับวิธีการเลือกที่แก้ไขดวงชะตาตรงนี้ก็คือคนที่ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลหรือจะเป็นพวกไม้ทั้งหลายนะครับเรียกว่าคนมีตำหนินะครับจะเป็นตัวแก้ที่สำคัญแต่การแก้มันมีคนละแบบกันนะครับอย่างบางคนอยากได้พิธิบาตดวงแตกเช่นดาวเสาร์เล็งลักดาวราหูเล็งลักมฤตยูเล็งลักเนี่ยครับวิธีแก้จะแก้คนละแบบกันนะครับคนไม่เหมือนกันในทางโหราศาสตร์เนี่ยอริมรณวินาศอย่างเงี้ยแก้คนละแบบนะครับแก้ไม่เหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยต้องดูเนื้อความข้างในด้วยว่ามันเป็นแบบไหนนะครับไม่ใช่แก้เหมือนกันหมดนะคนละอย่างกันโอเคทีนี้คู่ศัตรูเนี่ยมันได้ทั้งศัตรูรับและศัตรูไม่รับด้วยศัตรูรับมีอย่างเดียวคือวินาศสัมพันธ์กับภพวินาศหรือดาววินาศดาวเจริญนะครับมันก็จะทำให้เป็นศัตรูรับได้นอกนั้นก็จะเป็นที่เปิดเผยคืออริกับมรณะนั่นเองนะครับอันนี้ก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันคือไม่มีใครรู้หรอกศัตรูรับเนี่ยมันอยู่ในที่ลับเราอยู่ในที่แจ้งแต่โหราศาสตร์ดูได้ว่าเรามีศัตรูลับหรือไม่นะครับประมาณนี้ทีนี้แต่ถ้าบอกว่าจะโดนของไหมอันนี้พูดไม่ได้มันไม่มีใครสอนนะครับว่าคือหมายถึงโบราณอาจารย์เขาไม่ได้สอนมาว่าเวลาจะดูว่าคนถูกของไม่ถูกของเราจะดูยังไงอีกอย่างหนึ่งคือผมว่าอย่าไปงมงายเลยจุดนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยแค่หน้าค้ำหน้าซีดก็บอกว่าโดนของบางทีมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอกครับคือมันถามว่ามีไหมก็เชื่อว่ามีนะแต่ไม่ได้หมายความว่าคนเราจะเป็นกันง่ายๆหรือจะโดนกันง่ายๆหรอกครับคือคุณไปทำอะไรให้ใครเกลียดขนาดนั้นหรอจนเขาต้องทำของใส่คุณผมอยากจะรู้หลายคนอย่างงมงายเกินไปแล้วนะครับคือเราควรจะตั้งอยู่ในความคิดที่เป็นบวกมากกว่าหมายความว่าเราคิดดีทำดีเราไม่เคยทำร้ายใครเราก็ไม่ต้องกลัวนะครับพุทธคุณก็จะช่วยเหลือคุ้มครองเราเนาะแต่ว่าหรือถ้าใครกลัวก็ไปห้อยพระห้อยเจ้าก็ว่าไปนะครับถือศีลกินเจอะไรก็ว่าไปนะครับทำความดีชดเชยจบนะครับไม่ได้หมายความว่าไปทำผิดแล้วใช้ความดีชดเชยเหมือนกับพูดตรงๆนะไม่ใช่การไถ่บาปมันคืออย่างบางคนเนี่ยสมมติเราฆ่าคนตาย1 คนแล้วเราบอกว่าเราแค่ไถ่บาปด้วยการกินเจ1 เดือนถามว่ามันล้างมันแก้กันได้ไหมครับไม่ได้เพราะอย่าลืมนะถ้าเปลือกฆ่าสัตว์ใหญ่มันก็คือชดใช้ด้วยชีวิตหรือเปล่าอันนี้หมายความว่าชีวิตต้องชดใช้ด้วยชีวิตหรือเปล่าอันนี้คือตามหลักกรรมนะครับอันนี้ผมพูดตามหลักกรรมนะกรรมเนี่ยคือกรรมคือการกระทำเมื่อเราทำสิ่งใดแล้วผลย่อมได้รับสิ่งนั้นตอบแทนเนี่ยก็หมายความว่าเราอย่างเช่นเราสมมติเราขโมยของคน1 คนเราก็ต้องถูกเสียของลับไป1 อย่างก็คือแฟร์ถูกไหมครับมันคือความแฟร์ธรรมชาติเนี้ยคือกฎจักรวาลเนี้ยก็คือความแฟร์เรียกว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอแต่แค่ว่าคนเราเนี่ยจะถูกชดใช้กรรมเนี่ยเมื่อไหร่บางคนอาจจะคิดว่าโอ้ไอ้นี่ทำชั่วมาเยอะแต่ทำไมมันไม่เคยโดนชดใช้กรรมสักทีตามจริงเขาอาจจะยังมีบุญอยู่บุญเขายังส่งหนุนเขาอยู่แต่เมื่อถึงเวลาหมดบุญหรือบุญตกเขาเรียกอะไรดวงตกก็จะเจอละทีเนี้ยทุกคนมันก็มีช่วงดวงดีดวงตกกันเนาะดังนั้นเนี่ยก็อยู่ที่จังหวะนั่นแหละครับโอเคจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะนอกเรื่องเรามาต่อที่เรื่องปัตตนิต่อปัตตนิเนี่ยคือความรักและคู่ครองเรื่องของความสัมพันธ์เนาะคุณเนี่ยอันนี้คือการพยากรณ์แล้วนะการพยากรณ์บอกว่าคนราศีเมษลัคนาเมษทุกคนจะเป็นคนที่มักจะได้คู่ครองที่ไวคำว่าทุกคนที่เนี้ยยังไม่ครอบคลุม 100% นะครับคืออาจจะประมาณ 90% อีก 10% อาจจะไม่ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่ต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่แล้วกันคนส่วนใหญ่ของคนราศีเมษหรือลัคนาเมษเนี่ยมักจะมีคู่ไวครับเพราะว่าเราต้องไปดูที่ตัวตนก่อนทุกอย่างต้องเริ่มที่ตัวตนภพตนุเราพูดไปแล้วตั้งแต่คลิปก่อนนู้นเราก็สามารถย้อนกลับไปฟังได้นะครับเราจะได้เข้าใจตัวตนก่อนตัวตนเป็นธาตุไฟและเป็นราศีที่ไม่ใช่ตัวตนเป็นธาตุลมแต่ราศีธาตุไฟหมายความว่าร้อนแรงเร็ว
เป็นคนร้อนแรงเร็วแล้วเกณฑ์ปัตตานีคือเกณฑ์ลัคนาเรียกว่าตรงกันข้ามเนี่ยเขาเรียกว่าเกณฑ์ลัคนามันหมายถึงมันก็จะโดนตัวเองอย่าควบคุมไปด้วยเข้าใจไหมครับหมายถึงว่าเรามันจะพุ่งตรงออกมานะครับทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยแสดงออกมาเป็นตัวตนของคุณเลยคุณคิดอะไรปัตตานีมันก็จะเป็นแบบนั้นแต่มันเป็นลักษณะของการกระทำของตัวเราเนี่ยที่เป็นการแอคชั่นกับอีกคนหนึ่งเข้าใจป่ะครับตานุมันคือการแอคชั่นของตัวเองนะครับหมายความว่าฉันคิดแบบนี้ฉันแสดงออกมาแบบนี้เป็นการแสดงออกตานุคือการแสดงออกแต่ปัตตานีคือสิ่งที่เราไปปฏิสัมพันธ์เรียกว่า relationship โอเคนะก็คือเราไปปฏิสัมพันธ์กับเขาคือ relationship คือความสัมพันธ์ระหว่างตัวเรากับอีกคนหนึ่งเนี่ยมันก็จะออกมาตามรูปแบบที่เป็นตนุอย่างเช่นเราเป็นคนใจร้อนธาตุไฟเนาะเป็นคนใจร้อนเป็นคนร้อนแรงเร็วอย่างที่บอกไปจึงเป็นคนที่ตัดสินใจเร็วเลือกคู่ครองไวเป็นคนที่ได้คู่ครองไวกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาแต่คนที่มีคู่ครองไวไม่ได้มีแต่คนราศีเมษเท่านั้นยังมีคนที่เป็นสี่กากบาทนี้เช่นเดียวกันรวมถึงคนตุลด้วยเพราะว่าพูดง่ายว่าคู่ของเรากับตัวเราเนี่ยมันจะเหมือนกันเรากับคู่ครองก็ต้องเหมือนกันมันถึงได้คู่ไวนี่ก็เหมือนกันนะครับมันก็จะเป็นคู่แก่กันมันก็จะทำให้มีคู่ไวกันนะครับสี่ราศีเนี้ยหรือเรียกว่าคู่กันเนี่ยสองคู่เนี่ยมันจะเป็นคู่ที่มีไวมากนะครับแต่ไม่ใช่ทุกคนอย่างที่บอกไปแต่ส่วนใหญ่จะมีไวนะครับแต่ก็มักจะผิดพลาดบ่อยเพราะคุณเนี่ยใช้อารมณ์ emotion ครับอย่าลืมนะว่า emotion คือความรักและความสัมพันธ์นี่แหละแต่มันมาจากคำว่า passion ก่อน passion คือความต้องการความปรารถนาความอยากได้อยากมีอยากเป็นใช่ไหมครับเรียกว่ากรรมในทางพุทธศาสนาเรียกว่ากรรมก็คือความอยากมีอยากได้อยากเป็นนะครับเรียกว่าอวิชชาตัวนี้ก่อเกิดขึ้นมาในทุกผู้ทุกนามที่เป็นมนุษย์นะครับก็คือเป็นเรื่องปกติมากไม่กระทั่งสัตว์ยังเป็นเลยดังนั้นเนี่ยมันก็เลยก่อเกิดกรรมขึ้นมากรรมคือการกระทำแต่เราตีกรรมตัวนี้คือการกระทำเราจึงเกิดการเขาเรียกว่าอะไรความอยากได้อยากมีอยากเป็นคือ passion ก่อเกิดมวลหนึ่งขึ้นมาเรียกว่า emotion ก็คือหมายความว่าเราก็ซึมซับความอยากได้อยากมีอยากเป็นตัวเนี้ยจากสังคมรอบข้างทำให้เราชอบสิ่งนั้นชอบสิ่งนี้อยากเป็นสิ่งนั้นอยากเป็นสิ่งนี้อยากได้สิ่งนั้นอยากได้สิ่งนี้ก็เลยก่อเกิดเป็นภาวะความอยากขึ้นมาเรียกว่า passion นะครับแล้วก็เกิด emotion เกิดขึ้นตามมาเรียกว่าคือมันตามมาติดเลย emotion ก็คือความรู้สึกของตัวเราเนาะว่าเรารู้สึกแบบนี้ฉันต้องการอย่างนี้ฉันแสดงออกมาแบบนี้มันเป็นการแสดงออกมาละนะครับ emotion คือความต้องการพอเกิด emotion เสร็จปุ๊บก็จะเกิดการ action เราก็ในแสดงออกมาตาม emotion ของเราก็คืออารมณ์นั่นเองเนาะดังนั้นเนี่ยคนธาตุลมธาตุไฟเนี่ยจะยึดติดกับภาวะอารมณ์ซะส่วนใหญ่แล้วราศีธาตุลมด้วยเนี่ยปัตตานีเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาในทางหลักโหราศาสตร์จะบอกอย่างนี้หมายความว่าดาวศุกร์เนี่ยมันยั่วยวนดาวศุกร์มันไม่ได้หมายถึงยั่วยวนตัวเรานะแต่หมายถึงดูมันยั่วยวนดูมันแบบยั่วยุทำให้เกิดกิเลสดาวศุกร์มันคือของที่ทุกคนบนโลกใบนี้อยากได้เช่นเงินทองทุกคนอยากได้ไหมทุกคนอยากรวยไหมดาวศุกร์นะดาวศุกร์เป็นตัวให้โภคสมบัติและกิเลสหมายถึงความรักความสัมพันธ์ดังนั้นเนี่ยทุกคนอยากได้คนรักทุกคนอยากมีคนรักเราอยากรักคนที่รักคนแล้วคนอื่นนั้นรักเราตอบถูกป่ะครับเขาเรียกว่าอยากมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีอยากมีเงินมีทองอยากร่ำรวยไอ้ดาวศุกร์เป็นตัวให้ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่ากิเลสเขาเรียกจึงบอกว่าดาวศุกร์เป็นตัวแทนกิเลสสมบัตินะครับดังนั้นเนี่ยแหละคือตัวล่อทำให้เกิดปฏิกิริยาของ passion และ emotion เกิดขึ้นดังนั้นอังคารจึงรับเอาแปลว่าฉันก็จะลงมือทำเพื่อให้ได้มันมาเข้าใจหรือยังดังนั้นอังคารกับศุกร์จึงเป็นดาวคู่มิตรกันแล้วเป็นดาวคู่ที่เป็นตัวคุณเหมือนกันกับคู่ครองดังนั้นเนี่ยมันจะดึงดูดกันเหมือนแม่เหล็กนะครับคนนึงอยากได้คนนึงให้ก็เลยกลายเป็นว่าดึงดูดกันก็เลยทำให้เกิดสภาวะที่เกิดกรรมเกิดขึ้นนั่นเองนะครับแต่ต้องมาดูปัจจัยหลักสำคัญคือตัวตนของคุณเนี่ยเป็นราศีธาตุไฟและดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมจึงทำให้คุณนั้นตัดสินใจค่อนข้างไว
แล้วก็มีวัยอย่างที่บอกไปว่ามีคู่วัยจึงทำให้อาจเกิดข้อผิดพลาดตามมาได้เพราะคุณอาจจะคิดน้อยไปนิดนึงนะครับวิธีการแก้คือคิดเยอะๆแล้วใครที่มีดาวอริมรณวินาศสถิตในเดือนปัตตนิหรือปัตตนิคือดาวศุกร์เนี่ยไปสถิตในเดือนอริมรณวินาศจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ผิดปกติจากชาวบ้านหมายถึงอาจจะสมหวังยากหรือมีข้อที่ต้องตำหนิดังนั้นวิธีการเลือกคือคนมีตำหนินะครับเช่นคนม่ายหรือคนต่างชาติต่างภาษานะครับการรักทางไกลอันนี้เป็นตัวแก้ยังไงก็ปรับใช้ได้นะครับไงก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวค่อยติดตามในเรื่องราวต่อไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ